กากหมูสุดลับนะคะคิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนอีกหน้าค่ะช่ำๆค่ะน้ำซุปหอมมากไปดูน้ำซุปเขาหน่อยว่าเขาใส่ชาไปกี่ตัวสีสันแสบๆแห้งหอมบิ๊กใส่ตีนไก่น้ำจ่าพี่น้องแสบปะวันนี้พี่น้องคะเดี๋ยวแคบหมูเขาไปกินร้านก๋วยจั๊บค่ะวันนี้มีร้านก๋วยจั๊บเปิดใหม่ที่2คาเฟ่เป็นร้านคาเฟ่ที่โบมีกาแฟขายมาค่ะมากินก๋วยจั๊บเนาะพี่น้องเนาะร้านสวยมากเลยเด้ลูกปั่นไส้แล้วลูกปั่นไส้มาร้านคาเฟ่สีเมาบนห้องเลยนะออเดอร์กี่ออเดอร์นะคะ40ออเดอร์เหรอวันนี้เอาก๋วยจั๊บนะคะเส้นซอยเส้นซอยเอารวมแมวตีนไก่รวมแมวตีนใส่ไข่น้ำเดือดรวมแมวตีนไก่ใส่ไข่น้ำโอเคแล้วกาดหมูเจียวนี่ก็เอาเด้อโอเคค่ะเอาค่ะโอเคได้ไหมคะว่าแสบประจัดเขาได้เลยค่ะหลังก็จะถึงนี่น้ำโคกกระดายไอคุณพี่น้องเป็นพี่น้องบรรยากาศดีค่ะพี่น้องค่ะแล้วขาไม่เป็นกันเด้อบรรยากาศแบบดีค่ะพี่น้องค่ะได้ระวังถ่ายก๋วยจั๊บเท่ากับว่าถามนี่พุ่งไทยหลุมน้ำด้วยค่ะพี่น้องเป็นร้านลับรับของอุบลค่ะสามารถสุกจิกมากนั่งก็ได้เด้จิกคือว่าผู้สาวหน่อยก็ได้เด้พี่ดอกเพราะมันสีอยู่เลื่อยตลาดดอนกลางขึ้นมาหลังต่ำบางจากถ้าอยู่กับปากมาหลังหลาบกาลสินโดดพี่น้องนั่นแหละที่หลังกามกระสินเลื่อยบรรยากาศดีนี่ช่วงนี้ก็ห่อนเลยเด้นี่น้ำตกแต่กลางเว้นบนแหนกันอาจจะห่อนเนาะวันหลังบ้านแทนจะเปิดมาตั้งหลายปีแล้วเด้ไม่เลิกวันนี้วันที่เป็นร้านน้องสาวด้วยค่ะพี่น้องค่ะเป็นร้านของน้องสาวค่ะเพราะมันก็จะไปเจอเลยเขาไปเบิ่งก่อนนอกพี่น้องเล่าว่าคนที่ปรุงยังไงมื่อนี้สิมาลักเอาสูตรเราเปิดอยู่จัดการแล้วเนาะปั๊บสวยไงค่ะบุกลังขั้วเลยเนี่ยบุกลังขั้วพี่ขอขั้นซ้ำหน่อยดีบ่ซ้ำเลยเหรอคะแม่นได้ค่ะกล้วยกับสีว่าขอลายปลานี่เอาขั้นซ้ำเลยเราจัดจีก็ใหม่สดทุกวันนะคะใหม่สดทุกวันที่ตลาดใช่ไหมหน้ากับหมูก็ฉ่ำๆเลยนะคะเราจะมาหาเขาทุกวันแล้วเราจะรักสูตรของเขาไปได้เลยทานให้อร่อยนะคะคุณตั้มมี่ไปกินเดี๋ยวขอจิ้มน้ำซุปหน่องแล้วก็ได้ว่าสิเป็นไหนแจวยางมั่งจะปากค่อยหอมค่ะห่อนว่าแล้วตะเลียนมุกนี่น้ำซุปแบบนัวหอมแห้งด้วยแบบว่าหอมนัวแบบหอมเหมือนใบเตยอ่ะเนาะแต่ว่าแซ่บใส่น้ำตาลกันเนาะน้ำตาลจะชอบหวานนะคะหวานแล้วก็เผ็ดนิดหน่อยนะคะตามสอบเลยเลยนี่เอาพริกหน้าตาด้วยจ้าเด้อหัวเผ็ดหรือว่าเผ็ดแต่ว่าความนัวตั้มได้แล้วนะคะที่ว่าแซ่บแล้วนะพอใส่น้ำส้มสายตู้หน่อยจะหน่อยอ่ะนี่ใส่แล้วค่ะเราต้องชิมก่อนปรุงนะคะเพราะว่าร้านมันเตะอยู่แล้วนะคะมีแบบกีโคตรน่ากินอ่ะจะเส้นซอยเส้นซอยแม่ตำสั่งเส้นซอยค่ะร้านนอนสิมีเส้นซอยก็เส้นเล็กก็สิเป็นเส้นทั่วไปที่หาได้น้ำทองตลาดที่แบบร้านนาที่มีแต่ว่าเส้นสร้อยนี่ที่เป็นแบบเป็นแบบนี้เนาะไม่ได้มีทุกร้านนะคะจะเป็นออริจินอลของพี่บูนเท่านั้นเนาะนะไปกินแซ่บจับหลักติดกับวิวบรรยากาศแบบสุดยอดเลยพี่น้องบรรยากาศมีไดไอข้างหลังเนาะพี่น้องวิวแบบลานลับๆเนาะลานลับๆดูแถวถนนชยางกูลเลยตลาดดอนกลางมาค่ะพี่น้องแล้วก็กินแกล้มกับแคบหมูสุดยอดแน่พี่น้องค่ะร้านนี้เขาไม่ได้มีขายแค่ก๋วยจั๊บนะคะแคบหมูตัวนี้ของตั้มมี่นะเดี๋ยวตั้มจะเอาใส่ด้วยเนาะนี่เนาะอยากจิ้มกันเด้ออันนี้ของน้องเขาทำมาให้เนาะแคบหมูนี่พริกซอยแคบหมูแตกปอแปะแล้วแบบเราปรุงเข้าไปมันจะเข้ากันกับรสชาติที่เราปรุงเลยนัวเค็มๆหวานอ่ะดำมักเนาะเดี๋ยวขอจิ้มกรอกเส้นมันก่อนเด้อเพราะว่าเส้นเป็นเส้นต้อยนะคะจีน่ากินจริงๆนะใช่ไม่น่าล่ะหมวยน้องหมวยน่าจะชอบน้องหมวยจะมากเส้นต้อยของพี่บูนี่แหละสูตรนี้เลยเส้นต้อย
ส้นนึบดีอ่ะ แซ่บบ่ เส้นนึบมากเส้นนึบแบบนึบมันนึบจังสินี่มันสุกอยู่บ่เนาะแม่ค่ะเส้นสุกอยู่บ่ไม่ใช่ความเป็นแบบอ๋อค่ะหยอกหยอกแล้วเส้นก้อนมันจะเป็นนึบๆเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นนึบๆค่ะมันจะแซ่บแต่ว่าเส้นเล็กมันจะเป็นแบบใสๆแหละกะดูดปลื้ดขึ้นไปเนาะเอาจะกินต่อกันนะพี่น้องนะหยอกหยอกนะกับเลือดกับเลือดบ่ข้าวค่ะพี่น้องบ่ข้าวเลยเลือด ก่อนใหญ่แห้ง เลือดก่อนไงถ้าก่อนไงก็เนี่ยเป็นเอามาแบบเป็นก่อนง่ายๆเลย โอ้น้ำลายแตกด้วยว่ะบรรยากาศดีอันนี้เป็นถิ่นฐานของเรานะปกติแต่สมัยแต่ก่อนเราก็มากองอย่างนี้นะ ราคาไม่แพงด้วยนะ ราคาเริ่มต้นที่50 บาทราคาพวกถ้าเป็นร่วมแบบพวกกระดูกหมูตีนไก่60ถ้ารวมทุกอย่างจะอยู่ที่70ไข่เพิ่ม10 บาทกากเจียวเพิ่ม20น้ำเปล่าน้ำอัดลมน้ำมีฟองมีบึ๊ดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมองตุกจิกได้บอกเลยว่าร้านรับอุบลนะพี่น้องนะร้านรับอุบลนี่ขึ้นชื่อมากเลยคุณนี่อยู่ซูมุมได้พี่น้องเด้ นี่เบิ้ง เสียงนั่งหน่อยกันนี่เด้ นี่เบิร์ดนะ ร้านกำลังปรับปรุงนะคะเพิ่งเปิดวันแรกก็ปรับปรุงแล้ว เปิดเป็นน้ำปรับปรุงเป็นน้ำน้ำหนอก มุมถ่ายรูปโคตรดีอ่ะ ใช่มุมถ่ายรูปแบบหลายเบิ้งปลาอีกอย่างเนาะปลาหานุ่งยุ่งกว่าบิ๊กหรือไปอย่างปลาท่องมันมาบิ๊ก ทองปลาทอง มาก็เบิ้งอีกบรรยากาศเนี่ยก็ไปกินก็จับต่อนะเนี่ยค่ะก็ดีค่ะพี่น้องดูน้ำตกคุณก็จะไปน้ำฟังเสียงน้ำตกไปน้ำผู้ใดอยากกินเอาพี่คะขอสาดมาปูนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ นั่งนี่ก็ได้ ใช่ให้เดี๋ยวจับต่อดีกว่า นี่กลางคืนเห็นไหมบรรยากาศมาเด้อครับมาอุดหนุนกันซอยกัน กากหมูสูตรลับนะคะ สูตรโบราณด้วยนะ คิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนแม่ค่ะนี่เอาอันฝาหนามใส่เกลือด้วยไหมคะแม่ค่ะแบบกำมัดนะ ดูน่ากินจริงๆดู สีแดงนะ ถ้าเป็นแบบร้านทั่วไปเขาไม่ได้มีแบบ ไม่มี เขาเอาน้ำพริกหนา แมน เขาเอาน้ำพริกหนานะคะ เอามาท็อป เอามาท็อปอันนี้สามารถเพิ่มได้นะคะร้านนี้ แต่ว่าร้านอื่นไม่รู้ ซุป อันนี้เส้นซอยนะคะ ใช่ค่ะ เส้นซอย หมูสับ หมูสับไข่เค็มน้ำมันนี่ ไข่เค็มโอ้ไม่ใช่ จะกวน โอ้ย อันเนี้ยค่ะก็ได้ หมูยอค่ะหมูยอ อุ๊ยเครื่องแน่นเครื่อง แม่นไหม จุ คะ มาก แล้วก็กากหมูอ๋อหอมเจียว โอ้ย โอ้ยบอลินรั่วไปแล้วว่าท่านเด็กเปกบอล่ะ นี่ แล้ว นี่ ก็ เด็ด ที่ นี่ เด็ด นี่ นะคะ โตยแต่มันสุดยอดเนี่ยดูนี่ หนาบักเกิด ฉ่ำพริกหน้าค่ะ อื ฉ่ำๆค่ะ มพอตีปุ๊บแล้ว โรยพ แบ ริ บ กไทยด้วยนะคะ เพื่อความหอมนิดหน่อยค่ะ พริกไท โอย ด้วยใส่ ้ย ปู เขา ในนั้นบอก ไปยกไปอันนี้ของเขาอันนี้ของเขาอืม น้ำซุปหอมมากไปดูน้ำซุปเขาหน่อยว่าเขาใส่ชาไปกี่ตัว หมดไปหลายต้นแล้วนะคะ ปรุงครับคราวนี้ปรุงมั่ง ของบิ๊กกับปู ดู อ่ะ นี่ดูนี่เนี่ยน้ำตาลอุ้ยขอโทษน้ำตาลจะกิน2 ช้อนนะบิ๊กอ่ะ บิ๊กใส่น้ำตาล2 ช้อนนะคะ มักปรุงหลาย แล้วก็คนมักสมแล้วก็มักหวานมักนัวนะคะพี่น้อง เท่านี้พอ ก็แล้ว นี่ สีสันแสบๆให้ของบิ๊กใส่ตีนไก่น้ำจ้าพี่น้อง แต่ว่าตามเหมือนพวกมากตีนไก่ หอมมาก หอมมาก หอมสุดๆนะบอกเลย สีสันแบบจัดจ้านเนาะ มาไม่ยากนะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับมัน มันไม่ได้อยู่ใน อยู่แบบว่า เมืองจ๋า เส้นดอนกลาง มีทางดอนกลางมาทางซุนเบนเนาะอ้าวเป็นไงทีละ อร่อยแซ่บ แบบก๋วยจับวิลักสวยละ10 ลัก 10กับวิวบรรยากาศแบบสุดยอดมากค่ะพี่น้อง อร่อยเดี๋ยวโชว์เส้นไหนอยสิ หอมมากตัวน้ำก็มีแห้งแห้ง โอเค ดูเส้น ดูเส้นเพิ่น ไว้เครื่องแน่นแบบโอ้สุดยอด แซ่บปะ
ลูกค้าเพิ่นก็มีมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เส้นนุ่มหนึบหนับ ใช่เส้นนุ่มหนึบหนับถ้าผู้ใดอยากจะลองเส้นแบบเส้นซ้อยเฮ็ดเองนะค่ะมาแนะนำมาเลยค่ะพี่น้อง อร่อย ใช่แซ่บสดด้วยสดด้วย ร้อนอืมเป็นบรรยากาศแบบดีมุมถ่ายรูปหลายๆได้อพี่น้องทั่วๆไปบางคนไปคาเฟ่สิได้กินแต่กาแฟจังซี่นะคะแต่วันนี้มาเขาก็กินก๋วยจั๊บสินะคะพี่น้อง แล้วก็เบียร์เย็นๆฉ่ำๆอุ้ยสุดยอดอืม แซ่บไปเลยนี่สดบะเต้าก ระแสบเขาก็สิไปกินต่อเพอว้ายสดบะเศร้า สุดยอด สุดยอดแฮงเบิ่งจิล่ะ เบิ่งเด็กหน่อย เบิ่งเล็กหน่อยค่ะ เบิ่ เบิ่ง ง ห ลู นู ก ลูกเบิ่งหนูจำแม่ก็ถ่ายแม่ ด้วย แม่ ทำ ก็ อะไร ปรุงเผ็ดได้ลูกแต่ว่าหนูก็กินได้ ลุงเอ็มทำอร่อยไหม รู้มันเท่าไหร่ไหม อะไรกะ อร่อยกะ อร่อยให้เท่าไหร่ อร่อยให้เท่าไหร่คะ จิบ อร่อยให้10เลยเหรอเต็ม10เลยอ๋อของขวัญก็มานะวันนี้เอาให้พ่อไปกินต่อวันนี้ แบบแบบรุ่นนิ้วเขาอะ ต้องใส่สีหิว ทั้งหิวทั้งแสบน้ำค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย เงียแตกเงียแตนแต่อากาศบ่ได้ร้อนเด้ค่ะพี่น้องบรรยากาศดี สะใจมากกินต่อกินต่อ ยิ่งค่ำอ่ะ ยิ่งแบบบรรยากาศยิ่งดีเนาะ ค่ะพี่น้อง เจ็บปวดเจ็บ ถ้าน้ำซุปบ่แสบไม่งั้นบ่แสบได้พี่น้องแต่ว่าถ้าน้ำซุปแสบมีใส่ไปกว่าครึ่งนะก็จับใช่เอาดีแต่กินก็จับแบบ ดูชาติ สิเบิดแล้วไหมปกติสิกินมาเบิดได้ค่ะ เลือดที่เฉยมันคือเลือดที่เฉย เพื่ออยากลองมากด้วยค่ะพี่น้องข้าวแพงหอมอันนี้บ่เด็กไว้ได้บ่ดีบ่เด็กไว้ได้ โอ้ my god มีนาคืนด้วย สดนี่เคยเห็นเขาสดนางก๋วยจับไหมอร่อยเหรอ นี่ไม่แน่ ไม่เคยอ่ะ ไม่ได้กิน มันเปื่อยขึ้นอย่างนี้เนาะ โอ้ย ดูยุ่ย ดู มา ด ก ลุด อร่อยอ่ะสุดยอดกระดูกไม่ต้องแทะหางเลย กระดูกไม่ได้มันเศษกระดูกด้วยกระดูกแบบติด เนื้อ มาก เนื้อล้วน พี่น้องตาเอาเป็นว่าตำกับฝากร้านก๋วยจั๊บร้านลับๆของอุบลนะคะพี่น้อง ชื่อร้านอะไรวะ 42คาเฟ่ ดีต่อ 42คาเฟ่เป็นร้านคาเฟ่ที่ไม่มีกาแฟขาย แต่มีก๋วยจั๊บขายนะคะพี่น้อง เส้นชยางกูลแถวหลังศูนย์เบนซ์หรือว่าแถวหลังบางจากถ้าเข้ามาซอยประตูโขงบ้านนาดูนนะคะพี่น้องคะจะอยู่หลังราบกาลสินธุ์ค่ะราบกาลสินธุ์ปากหมุดมาหลุดได้พี่น้องเด้อหรือว่า42คาเฟ่ก็ได้ค่ะเพิ่งเปิดวันแรกรับรองเลยว่าอร่อยมากๆค่ะพี่น้องคะอร่อยแซ่บแห้งค่ะพี่น้องสูตรของพี่บูนแท้ๆค่ะ ผู้ใดมาซิ่งกะฝากร้านน้องสาวน้ำใจพี่น้องจ้าสำหรับมือนี้จำไปก่อนได้ใจพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า อร่อยไหมคะ ป้าถูกดูตีนไก่ ดูตีนไก่เสียบหลาย อร่อยไหมคะของขวัญ อะไรตัว